นานๆทีจะเห็นภาพนี้น้องปีใหม่เผยลูกชุดไทยรับสงกรานต์เป็นสาวสวยมากแม่แอปปลื้มยิ่งโตยิ่งมีออร่าต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ปี2566แบบสวยๆสำหรับน้องปีใหม่ลูกสาวคนเก่งของแม่แอปพักษอรล่าสุด13เมษายนแม่แอปได้ออกมาโพสต์ภาพของน้องปีใหม่สวมใส่ชุดไทยสีเหลืองทองพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่าสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะถึงช่วงนี้จะอากาศร้อนแต่ขอให้มีแต่เรื่องเย็นกายเย็นใจเดินทางปลอดภัยนะคะทุกคนจากนางสงกรานต์เอวารินเลือกเองหมดค่ะสบายผ้าถุงเข็มขัดมงกุฎเอวารินอยากจัดเต็มกว่านี้แต่แม่เบรกไว้แค่นี้ก่อนค่ะลูกและต้องบอกเลยว่าน้องปีใหม่ยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆค่ะยิ่งเป็นภาพใส่ชุดไทยยิ่งสวยดูโตเป็นสาวสุดๆ